น้ำนี่แย่เลยเบาๆก่อนเด้อเดี๋ยวไปนะเบาๆกว่าลื่นเบากว่าเมื่อกี้หน่อยนะจ้าอย่าโหดร้ายกับมันมากเบาหน่อยแล้วเรามือเหมือนสั่นสิช้าอีกแหละไปกินข้าวไหนเนี่ยอุ้ยขาดไปแล้วกุ๊กเธอมัดเผ็ดดีป่ะเป็นผมข้าวเป็น3 ตายแล้วนั่นน่ะอาคิปเปอร์ยกไม่เห็นมันชายนี่ผมย้ายฝั่งได้ไหมโอ้เขาแตกเลยอ่ะโอ้เขาแตกเข้าเฮ้ยใหญ่ว่ะตัวเนี้ยนะยกมาสิอย่างหล่อเลยโอเคค่ะ